ต้องเป็นอีกหนึ่งครั้งที่ชัดใสทุกที่คือระเบียงไม่มี50 บาทนะกลับมาแล้วหรือแบ่งครึ่งกันลุงเนี่ยตายแล้วจะถ่ายขนมถ่ายไหมคะว่าสั่งไปไว้ที่ขอไว้ภาษานะเกโรเข้ามาหล่อเทียนค่ะคุณผู้หญิงคุณผู้ชายหล่อเทียนภาษาด้านนี้ค่ะเหลืออีกแดงนะคะ5 บาท 10 บาทก็ทำได้อยากไปช่วยเด็กกตัญญูเรากินเป็นที่ไหนเอาแล้วก็พูดถึงเรื่องหัวพูดเรื่องนั้นเอาอะไรได้ไปและชิมได้เลยครับหมูล้วนไก่ล้วนน้ำจิ้มรสเด็ดและชิมได้เลยครับเองไม่ใส่แป้งไม่ใส่บอแหลกหมูล้วนไก่ล้วนน้ำจิ้มรสเด็ดและชิมได้เลยครับหมูล้วนไก่ล้วนน้ำจิ้มรสเด็ดและชิมได้เลยครับหมูล้วนไก่ล้วนน้ำจิ้มรสเด็ดและชิมได้เลยแหละหมูล้วนไก่ล้วนน้ำจิ้มไก่ล้วนน้ำจิ้มรสเด็ดแวะชิมได้เลยครับลูกชิ้นทำเองไม่ใส่แป้งไม่ใส่บอแหลกหมูล้วนไก่ล้วนน้ำจิ้มรสเด็ดแวะชิมได้เลยครับลูกชิ้นทำเองไม่ใส่แป้งไม่ใส่บอแหลกยังไม่ใส่แป้งไม่ใส่บอแหลกหมูล้วนไก่ล้วนน้ำจิ้มรสเด็ดแวะชิมได้เลยครับลูกชิ้นทำเองไม่ใส่แป้งห่อหมกไฟซีฟู้ดใหม่ๆร้อนๆเลยค่ะ
ด็กอยู่เลยอ่ะ น้ำข้าวเปียกนะ